เจอกันอีกคลิปครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะเห็นว่าจะยกเลยครับไม่ได้100 แถลกนะครับน้ำหนักรวมตอนนี้น่าจะอยู่เหลือประมาณ30 ตันครับโอ้ดินเยอะเลยนะโอ้ขยาวหน่อยขยาวหน่อยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งนินด่วนครับหลาย EP หน่อยนะครับขยาวให้ดินร่วงหน่อยโอ้น้ำเข้าไปเต็มเลยแม่มันหนักน้ำเลยน้ำเข้าไปเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้โอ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 ้สุดจัดมาเลยครับโอ้ต้องเร่งเครื่องครับโอ้โอ้สุดยอดครับหันไปทางไหนที่นี่หันไปทางไหนยกเวียงไปนู่นได้เปล่า โอ้สุดยอดสุดยอดคิดว่ายกเวียงได้ไหมเขาจะเวียงนะเขายกเวียงเหรอเวียงได้ไหมแต่เครนมัน75 ตันน่าจะเวียงได้นะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่วางวางมันก็แคบแล้วอาจจะวางตรงนู้นก่อนแล้วเอาให้รถเที่ยวก่อนแล้วขยับไปอีกอันนี้ก็ประกันเนาะแต่ก็เสียเวลาเราเนาะแทนที่จะได้ทำมาหากินครับนี่ต้องมากู้รถบอก2,000คันเดียวเขาเข้าตรงนี้คงไม่ทันต้องเป็นตรงนี้ก่อนไม่ได้ต้องรอแล้วแค่มา2คันเดียวแล้วบอกว่าไหวพอมาถึงบอกไม่ได้จะเบิ้ลก่อนตรงนี้ก่อนถ้าจะเข้าไปเอาแล้วข้างหน้ามันไม่มีอะไรนะมันมีอะไรหายไหมไม่มีหรอกมันก็มีแค่หน้าจอไม่มีถังกระโปรงมันก็อยู่นะแต่กระจกหายเนาะ ใช่ กระจกมันร่วงได้ยังไงเหมือนเขาจะยกเหวี่ยงเลยเนี่ยเบี่ยงไปเลยไว้ตรงนี้มันก็มินอ่ะฝนตกตุ้งเลยอย่างเดี๋ยวก็หักอีกใช่ก็จะซ่อมเสร็จหรือว่ายืดมันมีเชือกยาวๆป่ะมีเชือกไหมพี่จะดึงเหรอไม่ใช่ไปเอาเชือกอ่ะเขาจะเอาเชือกเมื่อวานช่างมาตอนกลับบ้านต้องรอเช็คของครับต้องเช็คของแล้วเนี่ยกระจกหายเนาะกระจกหลังอ่ะแต่คนขับก็ขึ้นข้างบนใช่ไหมไม่ได้ออกข้างหลังแล้วกระจกหายได้ยังไง
เอาออกมามันยังเป็นเรื่องอาเลย อืม ทั้งที่มันก็ตายจากข้างหลังไปนะ เออ ถ้ากระจกไอ้นั่นมันก็ต้องไอ้นั่นใช่ไหมมันก็ต้องข้างหลัง ใช่แล้วใคร มันปีนเข้าหัว แล้วเขาจะไปแงะกระจกทำไมงงกระจกหลังหาย เออ ได้แล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว มาถึงนี่ได้ไหมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนั้นมันมีหน้ามันโน่นตรงนั้นอ่ะ กระจกหลังหายนะ ใช่พี่เดินหน้ามายกมันออกมาดิ ยกมาให้พ้น โอ้ดันไหวไหมเนะระวังโดนหัวเก๋งล่ะ ถ่ายดูตัวเองด้วยดูใกล้กลางว่ารถไม่ได้อ่ะ เออ เออ ไม่ไหวหรอกโอเค ขอบคุณมากเลยเสีย เจอกันใหม่ครับ ที่ร้านที่ไหนอ่ะ